บรรยากาศฝนตกพี่น้องพายุเข้าไทยแล้วครับรถกำลังติดไฟแดงด้วยเปียกเบิดหลังคาตายเลย1,100เฮากับเปียกคือกันเด้นนะครับเมนกันเปียกยังมาเต็มค่อยโอ้ท่านี้เองมืนแหงมืนบักแหงบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยหนูยังกับฝนตกทำเปียกแง่ๆอยู่ตอนนี้แต่ว่ายังมีหลังคาเนาะหลังคากับหลังคาบดีปันใดพี่น้องแม่นเนาะ